สถานการณ์ทั่วไทยจะมีฝนน้อยลงบ้างแต่ยังมีฝนตกบางแห่งด้านรับมรสุมบริเวณภาคกลางด้านตะวันตกภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งอันดามันและใกล้หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนส่วนใหญ่ยังเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางฝนที่เคยตกหนักจะลดลงเหลือบางจุดบางพื้นที่แต่ยังเน้นตกหนักทางด้านรับมรสุมภาคใต้จะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นเนื่องจากระยะนี้มรสุมมีกำลังอ่อนลง